นะคะสำหรับคู่ของพี่เวียสุกลวัฒน์แล้วก็คู่ของพี่เบลล่าราณีนั่นเองนะคะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเปิดปีมาปุ๊บก็มีการออกงานอีเวนต์ซึ่งถือว่าเป็นอีเวนต์คู่อีเวนต์แรกในปีนี้ด้วยนะคะก็เรียกว่ารับซับคู่ตั้งแต่ต้นปีเลยและแน่นอนรูปหวานขนาดนี้เมื่อเจอตัวค่ะก็เลยต้องถามหน่อยว่าแล้ววาเลนไทน์ล่ะปีนี้จะมีแพลนไปหวานที่ไหนหรือเปล่าค่ะพร้อมถามถึงเรื่องสุขภาพของน้องเบลล่านะครับเห็นว่าเธอเนี่ยป่วยเพราะฮอร์โมนความเครียดในร่างกายเยอะเกินไปบวกกับสภาพอากาศช่วงนี้เนี่ยก็เลยทำให้สุขภาพดูจะไม่ค่อยดีแบบนี้จะมีผลกระทบกับเรื่องงานหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามกันนะครับรวมถึงด้านหนุ่มเวียเองก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบซิ่งบิ๊กไบค์ไงแล้วช่วงนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 จะทำให้เจ้าตัวพักเรื่องซิ่งไปก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวไปอัปเดตจากทั้งคู่กันครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ว่างตรงกันพอดีครับตอนนี้ยังไม่มีค่ะแต่ว่าคือถ้าถามว่างานคู่จะได้เจอกันอีกไหมก็มีเพราะว่าก็มีพรีเซนเตอร์ที่ต้องถ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าถ้าอีเวนต์ก็ยังไม่แน่ใจไม่เป็นไรครับก็วันนึงครับวันไหนก็ได้วันไทยทุกวันอยู่นะจริงหรือเปล่าหวานไปวันแล้วหวานทุกวันหวานหวานทุกคนก็ทำงานนะครับยิ่งช่วงนี้ยิ่งฝุ่นเยอะด้วยอะไรเงี้ยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่แต่จริงแล้วคือบางทีมันก็เข้าใจครับอาชีพอย่างพวกเราไม่ได้แม้แต่อาชีพนักแสดงเนาะบางทีแบบถ้าแบบทำงานที่มันหนักๆบางทีอาจจะแบบเหนื่อยกายแล้วบางทีเครียดถึงสมองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะป่วยได้ตอนนี้ถึงได้ขึ้นมาว่าก็ตอนนี้นัดคุณหมออยู่ค่ะยังไม่ได้คิวค่ะเดี๋ยวจะไปอัปเดตเร็วๆต้องเช็คเรื่อยๆใช่ค่ะต้องเช็คเรื่อยๆค่ะสำหรับตัวเบลยังทำงานได้เท่าเดิมอยู่ค่ะก็คือทำงานหนักได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้าเป็นงานที่มีภาวะความเครียดอาจจะต้องลดลงคือถ้าหมดแบบดราม่าอีกมากๆนะคะต้องเบรกต่อแล้วใช่อาจจะต้องเลื่อนไปก่อนจีซี่ของรักของชอบแล้วเราจะป้องกันอะไรยังไงได้ไหมตามที่เขาแนะนำเลยครับก็จริงๆแล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มันจะมีผ้าบัฟอยู่แล้วเมื่อเนี่ยผ้าบัฟก็ช่วยในวันละ 45% แล้วก็อาจจะเป็นเนี่ยหน้ากากอนามัยธรรมดาอีกสักชั้นหนึ่งก็เกินพอนะครับจริงๆแล้วไม่มีปัญหากับการขี่มอเตอร์ไซค์นะยังได้ปกติถ้าเราดูแลตัวเองแล้วรู้ว่าแบบควรทำอะไรอะไรเงี้ยฉะนั้นนะครับก็มาซื้อมอเตอร์ไซค์เยอะๆนะครับผมเราเตือนตลอดเลยค่ะว่าเอาหน้ากากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนไปโอ้ทำได้พูดก็ต้องยอมรับว่าลากี้อินเกมแล้วก็ลากี้เลิฟ